1 จุดครับเราจะยิงอ่านเฉลี่ยทั้งหมด12 ครั้งนะครับแล้วยิงทั้งหมด12 ครั้งแล้วเฉลี่ยเป็น1ครับตกลงอะไรเท่าไหร่บ้างจ๊ะ ค่า L นะคะ 18.54 ค่ะ 8.54 ค่า A ลบ 0.37 ค่ะ ค่ะ ค่า B ลบ 6.56 ค่ะ ค่ะค่ะ 66.82 ค่ะ โอเคนะคะอันนี้คือธงชาติที่มาจากพิพิธภัณฑ์ที่เป็นธงไตรรงค์นะคะสีมันจะอมเขียวๆหน่อยนะคะออกไปทางสีเขียวเพราะว่ามันมีความเก่าสีมันเฟดไปละเข้าใจแล้วทีนี้นี่คือธงชาติที่อาจารย์มาพามา2 อันนี้ก็คือที่เป็นไม่ใช่วูตัวนี้เป็นวูสีจะใกล้เคียงกับน้ำเงินเพราะมันอยู่ตรงแกนกลางของน้ำเงินเลยนะคะอันนี้คือธงชัยเฉลิมพลที่การสถานชาติเนาะอันนี้ไม่ใช่ธงชัยเฉลิมพลอันนี้จะเป็นธงไตรรงค์แต่ว่าอยู่ที่การสถานชาติใช่ค่ะอันนี้เราเทียบกันที่ธงไตรรงค์ก่อนนะอันนี้จะเป็นของที่อาจารย์พามา2 ถุงใกล้เคียงกันอยู่ใช่ที่สำคัญโครงกับของกรมศิลป์ก็ใกล้เคียงกันแต่นั่นน่ะคือเขาเก็บเหมือนที่เราเรียกว่าเก่าเก็บแต่อันนี้ค่อนข้างจะเป็นปัจจุบันรักษามาตรฐานสีนะครับวันนี้ก็เลยจะหารือที่ประชุมว่าควรจะใช้ค่าสีน้ำเงินของมาตรฐานใดใช่ไหมครับโรดอย่างนี้ป่ะนะครับเชิญครับเชิญในกรมที่3คือถ้าเกิดตามความเห็นของที่ได้สัมผัสแล้วก็ได้ไปวัดค่ามาเนี่ยตัวเองมองว่าน่าจะใช้ธงของทางกองทัพเรือหรือว่าเป็นของเอกชนแต่ถ้าเกิดไปอ่านเอกสารโบราณธงของราชนาวีน่าจะตรงกับเอกสารโบราณที่สุดเพราะว่าจากค่าเนี่ยจะมีอมม่วงเล็กน้อยตามที่เขากำหนดว่าเป็นน้ำเงินขาวค่ะเดี๋ยวของราชนาวีกองทัพเรือนี่ค่าเดียวกันใช่ไหมครับเพราะทางกรมวิทยาศาสตร์ในฐานะผู้วัดเนี่ยนะครับมีความเห็นว่าน้ำเงินเนี่ยควรจะใช้ค่าของกองทัพเรือของราชนาวีและของเอกชนเนี่ยซึ่งค่าอยู่ที่ใกล้เคียงกันถูกไหมครับนะครับนี่ก็เลยเสนอที่ประชุมพิจารณาครับว่าขาวกับแดงเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าทั้งของพิพิธภัณฑ์ธงของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติของกองทัพเรือของเอกชนค่าอยู่ในใกล้เคียงกันทั้งขาวและแดงแต่มีค่าน้ำเงินที่มันต่างกันกรมวิทยาศาสตร์บริการก็เลยเสนอว่าควรจะใช้ค่าสีน้ำเงินของกองทัพเรือซึ่งใกล้เคียงแล้วก็พิสูจน์มาเนี่ยได้คงที่มากกว่าถูกไหมครับเชิญครับองค์ชาติที่ได้จัดทำขึ้นในอดีตที่เก็บรักษาไว้ณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติองค์ชาติที่ได้จัดทำขึ้นโดยกองทัพเรือและองค์ชาติได้จัดทำโดยเทียบค่าแถบสีของธงชัยเฉลิมพลครับการตรวจสอบค่าแถบสีธงชาติไทยน้ำเงินแก่สีขาวและสีแดงนะครับตามที่ได้มีมตินะครับเราก็ได้ขอความอนุเคราะห์กรมวิทยาศาสตร์บริการขอความอนุเคราะห์กรมศิลปากรนะครับเข้าตรวจสอบนะครับผู้แทนกรมวิทยาศาสตร์บริการก็ได้เข้าทำการตรวจสอบแล้วนะครับวันนี้ก็ขอให้ทางกรมวิทยาศาสตร์บริการรายงานนะครับขอความอนุเคราะห์ทางกรมวิทยาศาสตร์บริการรายงานนะครับในเรื่องที่1ครับเชิญครับอันนี้เป็นสีของธงไตรรงค์ของพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยนะคะที่วัดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะถ้าเราดูจากสีน้ำเงินก่อนนะคะสังเกตค่ากราฟสีน้ำเงินนะคะก็คือจะพีคช่วงที่เป็นสีน้ำเงินแล้วก็มีความอมแดงอยู่นิดหน่อยนะคะส่วนค่าที่วัดได้ค่า L ค่า A ค่า B ค่าน้ำเงินก็จะติด B อยู่ที่6 หน่วยนะคะแล้วก็ค่า A ติดลบอยู่ที่ 0.3 แสดงว่ามันเป็นน้ำเงินที่มันมีความอมเขียวนิดหน่อยนะคะซึ่งไม่ได้ออกโทนสีแดงถ้าดูจากความน้ำเงินจากกราฟตัวนี้เรียกว่าเป็น color plot นะคะการพลอตกราฟตัวนี้คือเราพลอตจากสีตัวอย่างสังเกตดูว่าในสีพลอตแดงที่เราเห็นเนี่ยตรงนี้คือค่าเฉดสีตามสเกลสีสากลที่เป็น LAB นะคะค่า L จะเป็นแกนนี้นะคะด้านข้าง
ส่วนค่า A จะอยู่ด้านซ้ายและด้านขวา ด้านขวาที่เห็นเนี่ย A บวกคือแทนสีแดง A ลบคือแทนสีเขียวนะคะ B บวกแทนสีเหลืองและ B ลบแทนสีน้ำเงิน สังเกตว่าค่าสีธงที่เราวัดผืนแรกเนี่ยอยู่ในเลนที่เป็นช่วงสีน้ำเงิน ซึ่งอยู่เส้นตรงกลางซึ่งบอกเลยว่ามันมีความเป็นน้ำเงินมากค่อนข้างมาก Final Product เนี่ยเขาดูที่ค่า Delta E อย่างที่พี่ที่อยู่โรงงานเอกชนเนี่ยจะเห็นว่าเขาดูค่าที่เรียกว่า Total Color Difference ผลรวมความแตกต่างของสีโดยรวมซึ่งถ้าเราพูดถึงค่า Delta E Star ผลรวมความแตกต่างของสีโดยรวมเนี่ยเราต้องใช้เครื่องที่ใช้ระบบอ่านแบบ CLELAB ที่ผมพูดถึงเพราะว่า RGB กับ CMYK เนี่ยไม่มีผลรวมความแตกต่างของสีโดยรวมเราต้องใช้ระบบที่เรียกว่าผมเรียกสั้นๆว่า CLAB แล้วกัน CIE แล้วกันนะครับเพราะ CIE เนี่ยสุดท้าย Final Product มันจะเป็นตัวที่ just ได้ว่าตาเรามองเห็นสีมันเหมือนไม่เหมือนอย่างยกตัวอย่างคือองค์กรว่าสีโลกเคยบรรจุไว้ว่า Delta E ถ้ามีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ1ตาของมนุษย์ถึงมองไม่เห็นความแตกต่างของสีน้อยกว่าหรือเท่ากับ1แต่ตาของเราถึงแยกความแตกต่างของสีไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องมาดูอีกว่าไอ้ผลร่วมต่างๆของสีของ Delta L Delta A Delta B ในแต่ละแกนเนี่ยมันต่างโดยมีนัยยะสำคัญหรือเปล่าหรือมันต่างโดยเขาเรียกว่ามันต่างแต่ละแกนเนี่ยเฉลี่ยต่างเท่ากันหรือเปล่านะครับถ้ามันต่างเฉลี่ยแต่ละแกนไม่เท่ากันเดี๋ยวบางครั้งDelta E น้อยกว่า1ตาเราก็ยังเห็นความแตกต่างของสีอยู่นะครับอย่างที่พี่ที่โรงงานฟอกย้อมเนี่ยแจ้งว่าอย่างมาตรฐานในบางประเทศหรือว่ามาตรฐานที่สเปคค่อนข้างสูงมากๆเนี่ยบางทีDelta Eเขากำหนดอยู่ที่ 0.5 เพราะฉะนั้นพวกนี้เขาทราบว่าบางครั้งDelta E น้อยกว่า1เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ตาแยกความแตกต่างไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราถึงต้องมาเซตว่าราคาความแตกต่างเนี่ยเราควรจะเซตอยู่ที่เลนส์ประมาณเท่าไหร่เราอาจจะไม่ซีเรียสถึงขนาดว่าต้องเท่ากับ1ก็ได้อาจจะกว้างอย่างนั้นก็ได้แต่เลนส์ตัวนี้เราต้องมาเซตดูว่าอยู่ในเท่าไหร่นะครับช่วงความแตกต่างแต่เราเซตเป็นค่านิ่งคือเป็นค่าสแตนดาร์ดเป็นตัวเลขตั้งต้นไว้ผมเห็นด้วยครับทั้ง L ทั้ง A ทั้ง B ครับขออนุญาตครับเข้าใจแล้วนะครับคืออย่างนี้ได้ไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนถามนิดนึงนะครับว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยเราจะออกมาเป็นระเบียบของสำนักนายกใช่ไหมครับในส่วนตัวนี้ผมก็เลยมองอย่างนี้ครับว่าเราใช้กระบวนการทั้งหมดที่พี่ท่านพูดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ในส่วนนั้นก็เหมาะสมตรงที่ว่าในกรณีที่มีการผลิตเชิงอุตสาหกรรมนะครับเราก็ต้องใช้กระบวนการและก็อ้างอิงจากตรงนี้แต่มันมีอย่างนี้ครับธงชาติไทยเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่ผลิตอย่างนี้เด็กป .4 เข้าไปจัดบอร์ดแล้วก็ระบายสีน้ำระบายสีอะไรต่ออะไรเนี่ยคือเขาคงไม่สามารถที่จะมาตรวจสอบกระบวนการเหล่านี้ได้ว่าคุณครูว่ายังไงจะถูกยังไงจะผิดแล้วมันจะเพี้ยนกันแค่ไหนเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเราควรจะมีมาตรฐานที่ง่ายสำหรับการเข้าถึงนะครับผมใช้คำว่าง่ายต่อการเข้าถึงในทุกรูปแบบของการใช้ธงชาติไทยทุกกลุ่มอายุทุกกลุ่มอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการอ้างอิงที่ง่ายที่สุดแต่ในกระบวนการของการจัดเขาเรียกว่าอะไรคือการผลิตเชิงอุตสาหกรรมนะครับและจะต้องมีการอ้างอิงความถูกต้องของสีเนี่ยอย่างแม่นยำเนี่ยตรงนั้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นการมอบเป็นหัวข้อของข้อทั้งหมดมันก็จะครบถ้วนหมดสมบูรณ์แบบขอบคุณครับครับก็ทางที่ท่านผมก็เสนอว่าให้ใช้หลักที่มันง่ายต่อการอ้างอิงเข้าถึงง่ายครับถ้าเข้าถึงง่ายแล้วเราควรจะใช้มาตรฐานสีแดงก็จะมีจุดพีคในช่วงสีแดงแล้วก็ค่า A ก็จะเด่นกว่าเป็น A ผสม B เหมือนกันทำให้ออกมาเป็นเฉดแดงที่เป็นแดงนี้นะคะเป็นแดงออกโทนแดงอมส้มวันนี้เราก้าวมาตรงนี้ผมว่าเราก้าวเหนือกว่าหลายๆประเทศแล้วนะครับบางประเทศกำหนดไปแค่ RGB หรือว่า CMYK นะครับแต่วันนี้เรามีถึง CLAB ตรงนี้ผมก็ไม่อยากให้ตรงนี้เนี่ยมันสูญเปล่าเพราะว่ามันมีผลต่อการผลิตในลักษณะคือ mass value นะครับที่ทำให้สีของธงชาติเนี่ยมันถูกต้องแม่นยำมากนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ตรงนี้มันเราตัดไปเลยนะครับแต่คำถามของผมก็คือว่าเมื่อเราได้ RGB หรือ CMYK มาแล้วเนี่ยมันเพี้ยนแค่ไหนกับ CLAB ตรงนี้คือประเด็นถ้ามันเพี้ยนน้อยมากจนยอมรับได้เนี่ยผมว่าตรงนี้เราจบเพราะว่า
ถ้ามีการผลิตเชิงอุตสาหกรรมใหญ่นะครับของภาคเอกชนเนี่ยให้ยึดหลักของ CLAB แต่ในกรณีของคนทั่วไปที่เข้าถึงได้นะครับอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกว่าเด็กป .4 ส่งงานอาจารย์ส่งงานคุณครูและมีธงชาติไทยให้เข้าส่วนของ RGB ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตผมว่าตรงนี้เนี่ยทุกท่านก็จะเข้าถึงมาตรฐานสีธงชาติไทยคือมันเป็นไปไม่ได้ครับที่ทุกอย่างในโลกมันจะเป๊ะผมขอแค่ค่าเรื่องที่เรายอมรับได้แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า2สเกลเนี่ยทั้ง RGB และ CLAB เนี่ยมันใกล้เคียงกันขนาดเรายอมรับได้เนี่ยผมคิดว่าเราจบขอบคุณมากครับ หมุนตัวธงเนี่ยเป็นมุมองศาประมาณ 90 องศาเพราะว่าโดยปกติเนี่ยเวลาที่เราผลิตสีธงขึ้นมาเนี่ยเราใช้การทอเพราะฉะนั้นจะมีได้พูดกับได้อยู่นะครับซึ่งมันสานต่อกันอยู่ในเวลาที่เราอ่านค่าตัวอย่าง นี้จะเป็นผลจากการวัดค่าได้ทั้งหมดของวันนี้ แล้วก็เมื่อรอบที่แล้วที่ไปวัดที่พิพิธภัณฑ์ธงชาติพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะคะ 2. เราจะกำหนดสีมาตรฐานธงชาติไม่ใช่ของแท้นะครับคือของที่มันทำได้เพี้ยนเท่าที่เรายอมรับได้นะครับมันจะได้เพื่อค่า1คือค่าของสีแท้ 2 คือค่าที่ทำได้ภายใต้การกระบวนการผลิตปัจจุบันค่าที่มันทำได้ค่าที่เรายอมรับว่าเพี้ยนได้นะครับคือประเด็นที่ 2และ3ค่อยกำหนดเพราะฉะนั้นในประเด็นที่ 1เนี่ยเรื่องของการกำหนดค่าสีธงชาติเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะถามดูว่าตอนนี้เรากำหนดค่าสีแท้ก่อนนะสีแท้เป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับโดยวิธีการของทางกรมวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นวิธีการที่ก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็รักษาค่าสีแท้ไว้นะครับเป็นสีของธงชาติของแท้ครับแล้วก็เอาละพอได้ค่าสีแท้เสร็จแล้วเนี่ยก็มาถึงค่าสีที่มันทำได้คือที่มันผลิตได้ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันเพราะฉะนั้นที่มีประเด็นบอกว่าถ้าเรากำหนดแบบนี้มันจะผลิตไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรารักษาสีแท้ไว้ก่อนนะครับต่อมาคือค่ากำหนดมาตรฐานธงชาติเนี่ยคือสิ่งที่ทำได้อาจจะต้องลดโทนลงนะครับบางส่วนเป็นค่าที่ยอมรับง่ายนะครับก็เสนอไปในนี้ก่อน ครับทางกรมวิทยาศาสตร์ทางข้อเสนอทางกระทรวงอุตสาหกรรมอธิบายได้ไหมครับสีแท้กับสีมาตรฐานสีที่ยอมรับได้ ทางภาคเอกชนบอกว่าค่าที่ทางกรมวิทยาศาสตร์บริการบอกเนี่ยมันแปลงยากมันคอนเวิร์ตยากก็อยากให้ใช้เป็นค่า CMYK อะไรอย่างนั้นน่ะพอคอนเวิร์ตมาได้ไหมจากซิมูเลตอะไรเนี่ยนะฮะ ครับอันนี้ผมขออนุญาตนะครับจากภาคธงชาติไทยนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือสีเดียวกันแหละเพียงแต่ว่ามันพูดกันคนละหน่วยเพราะฉะนั้นเราก็เวลาออกบุ๊กเนี่ยเราก็แจกให้หมดทุกมาตราหรือว่าในสิ่งที่ตลาดต้องการนะครับอย่าง ที่นายกำหนดมาตรฐานแถบสีและให้มีมาตรฐานสีตามกฎสากลก็ในวาระที่2.1 กับ 2.2 ก็ได้อภิปรายไปพอสมควรแล้วนะครับ ในวาระที่เนี่ย3ที่วาระพิจารณาเนี่ยก็เรื่องการกำหนดค่ามาตรฐานเนี่ยครับเอาฝ่ายเลขาลงเสนอที่ว่าจะกำหนดยังไงครับทางพิพิธภัณฑ์ธงครับมีความเห็นยังไงครับ ในเรื่องของสีเอาต้นแบบที่ไหนดีครับ ครับในส่วนของเรื่องของชาติไทยนะครับขออนุญาตให้ผมเห็นอย่างนี้ครับว่าในมาตราที่ในมาตราที่5นะครับพรบธง 2460 ระบุชัดเจนเรื่องการแถบสีตรงกลางเนี่ยเป็นสีน้ำเงินแก่นะครับน้ำเงินแก่เนี่ยเรนจ์มันกว้างแล้วมันก็มีปัญหามาตั้งแต่ปีแรกของการใช้ธงไตรรงค์เลยจนกระทั่งมีพรบ 2479 ตัวนี้ชี้ชัดเข้ามาอีกนิดนึงว่าเป็นสีขาวนะครับซึ่งระบุเป็นกฎหมายออกมาเลยคราวนี้ถามว่าสีขาวมันจะอยู่ตรงไหนมันก็ต้องย้อนกลับไปตรงที่มาตรา 5 ของพรบธง 2460 ซึ่งกล่าวถึงธงราชนาวีคือธงราชนาวีเนี่ยกองบัญชาการเนี่ยได้จัดสร้างมาโดยที่ไม่เปลี่ยนเฉดสีเลยนะครับและในมาตรา 5 เนี่ยได้ชี้ชัดว่าให้มีช้างถือทรงเครื่องบินแท่นอยู่บนวงแดงวางกลางผืนแถบสีธงไตรรงค์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อ้างอิงได้ครับว่าในส่วนของเฉดสีนะครับซึ่งเป็นสีขาวเนี่ยตามพรบ 2479 เนี่ยมีความถูกต้องใกล้เคียงโดยใช้หลักของธงราชนาวีเป็นหลักนะครับ